วัสดีค่ะเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะคะก็เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองให้กับเทศกาลไพร์มันท์2025วันนี้วิเองก็อดไม่ได้นะคะที่จะทำขนมที่มีสีสันให้เข้ากับเทศกาลก็คือบัวลอยแก้วมะพร้าวอ่อน5สีค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเริ่มจากการทำน้ำกะทิบัวลอยนะคะให้เราตวงกะทิเลยค่ะใช้เป็นหัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดีที่มีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ 100% และช่วงนี้ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะคะกับอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปี2ค่ะรีบส่งชิ้นส่วนกล่องกะทิอร่อยดีไปลุ้นเป็นเศรษฐีกับอร่อยดีด้วยกันนะคะกะทิอร่อยดีเปิดฝาง่ายใช้งานสะดวกหากใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน5 วันวันนี้เทตวงออกมาใช้250 ml เทใส่หม้อเลยค่ะตามด้วยน้ำเปล่า150 ml น้ำตาลทราย75 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชานำไปตั้งไฟค่ะจุดไฟใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายพอละลายแล้วใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้นลงไป200 กรัมคนต่อสักประมาณ1 นาทีค่ะเพื่อให้มะพร้าวสุกและรอให้กะทิเดือดขึ้นมากะทิเดือดได้แบบนี้แล้วปิดแก๊สค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของน้ำกะทิบัวลอยให้เรายกลงไปพักไว้เลยค่ะแล้วทำในส่วนของแป้งบัวลอยแก้วต่อเลยการทำแป้งบัวลอยแก้วเราจะต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำส่วนนี้ไปลวกแป้งบัวลอยแก้วค่ะจุดไฟใช้ไฟกลางระหว่างรอน้ำเดือดให้เรามาเทแป้งใส่อ่างผสมไว้รอเลยค่ะใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ200 กรัมตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะแต่อย่าเพิ่งรีบตักปล่อยไว้ให้เดือดจัดๆค่ะรอสัก1 นาทีแล้วค่อยตักถ้าเดือดปุ๊บแล้วตักเลยเนี่ยเอาไปผสมแป้งไม่เป็นนะคะแป้งเสียเลยค่ะพอเดือดจัดได้ที่แล้วตักไปใช้150 ml เทใส่ลงไปในแป้งทันทีเลยค่ะน้ำเดือดจัดโดนแป้งมันก็จะเห็นเป็นเนื้อแบบเยลลี่นะคะถ้าของใครไม่เป็นเนื้อเยลลี่แสดงว่าแป้งไม่เป็นนะนั่นก็คือว่าน้ำเดือดไม่จัดค่ะให้เราใช้ช้อนคนผสมให้เข้ากันเพราะว่ามือเรายังทนความร้อนไม่ได้นะคะใช้ช้อนไปก่อนพอเข้ากันแล้วก็ใช้มือลงได้แล้วค่ะนวดไปเรื่อยๆนะคะให้แป้งเป็นก้อนเนื้อเนียนเลยอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้ถ้ารู้สึกว่าแป้งติดมือให้เอามือชุบแป้งนวลค่ะแป้งนวลก็คือแป้งมันนี่แหละนะคะใส่ถ้วยไว้ใช้ตอนนี้แป้งของเราเหนียวนุ่มได้ที่ไม่ติดมือแล้วนะคะอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้นี่ค่ะลักษณะเหมือนดินน้ำมันนุ่มๆให้เราแบ่งแป้งออกเป็น5 ก้อนเท่าๆกันนะคะเพื่อที่จะผสมสีเนี่ยค่ะเด็ดเลยได้แล้วค่ะ5 ก้อนให้เราแบ่งมาผสมสีทีละก้อนนะคะแล้วในส่วนนี้หาถ้วยคุมไว้ค่ะเพื่อป้องกันลมไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะแห้งก้อนแรกวิผสมสีชมพูนะคะกดลงไปให้เป็นหลุมๆก็หยดสีชมพูใส่ลงไปใช้มือนวดเลยค่ะให้สีกระจายทั่วทั้งก้อนเหมือนเดิมนะคะถ้าแป้งติดมือชุบแป้งนวลได้เลยนี่นะคะทั้ง5 สีสุดท้ายเนี่ยสีขาวค่ะจึงไม่ต้องผสมสีเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นลูกๆด้วยวิธีการปั้นเป็นเส้นแล้วก็หั่นค่ะครอบไว้ตลอดนะคะกันลมก็ให้เราเตรียมเขียงมาแล้วโรยแป้งนวลที่เขียงแป้งนวลคือแป้งมันสำปะหลังนะคะต้องใช้เป็นตัวเดียวกันกับแป้งขนมค่ะหยิบแป้งมาเลยค่ะเอาสีเหลืองก่อนก็ได้นวดให้เป็นเส้นนะคะแล้วก็เอามาคลึงต่อแบ่งครึ่งค่ะได้2 เส้นนะคะเราก็ใช้มีดตัดได้เลยตัดขนาดพอดีคำตามชอบเลยนะคะเท่ากับเม็ดบัวลอยเสร็จแล้วก็เอาใส่กะละมังไว้สำหรับสีอื่นก็ทำเหมือนกันเลยค่ะระหว่างนี้ก็ให้เราต้มน้ำไว้รอเลยนะคะเดี๋ยวพอเราทำเม็ดบัวลอยเสร็จเราจะได้เอาไปต้มกันเลยเอาแป้งนวลโรยด้วยนะคะคลุกแป้งนวลทั่วๆแล้วเขาก็จะไม่ติดกันแล้วค่ะสีม่วงสีชมพูสีเขียวสุดท้ายสีขาวค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง5 สีนำไปต้มกันได้เลยค่ะเพราะว่าวิตั้งน้ำไว้รอแล้วนี่นะคะน้ำเดือดแล้วใช้ไฟกลางค่ะในการต้มใส่เม็ดบัวลอยแก้วที่เราทำไว้ลงไปเลยคนเลยนะคะเพื่อไม่ให้เม็ดบัวลอยติดก้นหม้อคนแป๊บเดียวพอค่ะแล้วก็ปล่อยไว้เดี๋ยวเม็ดไหนสุกเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมา
นี่นะคะลอยขึ้นมาแล้วเราจะรอให้ลอยครบทุกเม็ดค่ะพอลอยครบทุกเม็ดแล้วเนี่ยต้มต่ออีกประมาณ1 นาทีเพื่อให้แน่ใจว่าทุกเม็ดเนี่ยสุกดีถึงด้านในครบ1 นาทีแล้วเช็คสุกโดยการยกขึ้นมาค่ะพอยกขึ้นมาเนี้ยเราจะเห็นว่าผิวเขาเริ่มใสขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนแก้วเลยนะคะแบบนี้ก็คือว่าสุกแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยแล้วก็ทยอยตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นสำหรับน้ำเย็นก็คือน้ำที่วิแช่น้ำแข็งไว้เลยนะคะเราน็อกน้ำเย็นเนี่ยก็เพื่อให้เม็ดบัวลอยแก้วของเรามีความใสขึ้นมาเต็มที่ค่ะแล้วก็ให้เขาอืดด้วยนะคะพอเขาอืดขึ้นมาในน้ำเย็นเต็มที่แล้วเนี่ยตอนที่เราเอาไปใส่น้ำกะทิบัวลอยเนี่ยมันจะได้ไม่อืดอีกแล้วแช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา1 ชั่วโมงหรือถ้าใครมีเวลาแช่2 ชั่วโมงยิ่งดีค่ะเขาจะได้อืดเต็มที่พอแช่ครบเวลาแล้วเนี่ยก็ให้เราตักเสด็จน้ำนะคะเอาไปใส่ในน้ำกะทิบัวลอยที่เราทำไว้ได้เลยนี่ดูเลยนะคะเม็ดใสเหมือนแก้วเลยค่ะสมชื่อบัวลอยแก้วและสีเนี่ยสวยหลายสีสันมากค่ะใส่ลงไปนะคะนี่น้ำกะทิที่เราทำไว้คนให้เข้ากันได้เลยสีสวยและน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเนื้อมะพร้าวก็เยอะนะคะตักใส่ถ้วยค่ะชิมเลยนะคะอร่อยมากเลยค่ะน้ำกะทิอร่อยมากแล้วก็ตัวบัวลอยแก้วเนี่ยเคี้ยวหนึบหนับพอดีคำเลยนะคะลองไปทำกันดูให้ได้เลยค่ะรับรองว่าอร่อยติดใจวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ